นี่ครับตอนนี้หน้าสาราหน้าครับผมคลื่นกำลังมาแล้วครับผมคลื่นกำลังมาแล้วครับตอนนี้ที่แม็กเบย์ครับขึ้นกับถึงห้องเลยคลื่นลูกใหญ่มากเลยครับเกาะพังงานครับเกาะพังงานสาราหน้าครับหน้าสาราหน้าบ้านใต้ครับผมตอนนี้น้ำทะเลเริ่มขึ้นสูงครับคลื่นเริ่มแรงแล้วครับน้ำเกือบถึงหน้าห้องเลยครับผมตอนนี้มีฝนตกลงมาด้วยครับคลื่นเริ่มแรงครับผมคลื่นเริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับคลื่นครับเมื่อเช้ายังไม่มีแล้วครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ10 โมงครึ่งครับตอนนี้โอ้โหน้ำขึ้นเลยครับประมาณ10 โมงครึ่งครับคลื่นเริ่มเยอะแล้วครับน้ำเริ่มขึ้นสูงครับคลื่นลูกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับน้ำขึ้นเริ่มเยอะเลยครับแต่ว่าของเรายังดีหน่อยครับที่มีสมุยกั้นไว้เราเลยโดนไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าไม่มีสมุยคงว่าน่าจะเล็งกว่านี้ครับเริ่มมีคลื่นเยอะขึ้นแล้วครับผมตอนนี้มีฝนตกลงมาด้วยฝนตกเริ่มแรงขึ้นแล้วครับคลื่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเริ่มซัดขึ้นสูงเรื่อยๆแล้วครับอีกนิดเดียวครับถึงห้องอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวครับผมน้ำเริ่มสูงแล้วครับแต่ดูรอยแล้วเหมือนกับน้ำลดลงไปนิดนึงครับนี่เมื่อเช้ายังมีรอยอยู่เกือบถึงห้องเลยครับแล้วตอนนี้ก็ขึ้นก็เริ่มแรงขึ้นด้วยแล้ว สวัสดี8 คนนะครับตอนนี้กำลังรายงานสถานการณ์ครับบ้านใต้ครับหน้าสาราหน้าติดกับแม็กเบย์ครับผมคลื่นเริ่มแรงครับฝ่ายนู้นก็แรงขึ้นมากเลยครับขึ้นกับถึงบังกะโลแล้วครับครับน้ำขึ้นแรงมากเลยครับโอ้โหโอ้โหน้ำแรงมากเลยครับตอนนี้เกาะพังงานเกาะสมุยนะครับเรือทุกชนิดแม้ว่าราชาเฟอร์รี่ทุกอย่างนะครับลมพญาส่งเสริมตอนนี้หยุดวิ่งแล้วครับผมวันนี้นะครับบนเกาะก็ของเริ่มจะหมดแล้วครับไก่หมูปลาเห็ดเริ่มหายากแล้วครับตอนนี้ทุกคนซื้อตุนครับเพราะว่าเรือไม่วิ่งประมาณ 1-2 วันครับผมคลื่นเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับดูฝนก็เริ่มตกแล้วครับผมน้ำเริ่มขึ้นนะครับทะเลเริ่มเปลี่ยนสีแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาชมน้ำเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับผมเมื่อไหร่น้ำลดลงเยอะกว่านี้ผมก็วิ่งแล้วครับเมื่อไหร่คลื่นเยอะน้ำลดนะครับเมื่อไหร่คลื่นเยอะน้ำลดลงผมก็วิ่งครับตอนนี้ผมจอดรถหันหัวออกนอกแล้วตอนนี้ผมหันหัวรถออกนอกแล้วครับเตรียมพร้อมเสมอครับเมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นคลื่นเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ
ปกติตอนเช้านะครับคลื่นก็ไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับคลื่นเยอะขึ้นนะครับคลื่นเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้สมุยครับสมุยไม่เห็นสมุยเลยฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับสมุยเกาะพะงันก็ตกครับเมื่อคืนอ๋อนี่ครับน้ำขึ้นครับได้ครับได้ครับโอ้คลื่นสูงครับประมาณ1 เมตรครับผมขึ้นประมาณ1 เมตรนี่คลื่นเยอะน้ำลดเร็วผมก็ขึ้นรถเลยครับจอดหัวหันรถออกนอกไว้แล้วเรียบร้อยเตรียมพร้อมขึ้นเริ่มลูกใหญ่ขึ้นนะครับดูครับเป็นขอบเลยเป็นขอบเลยครับขอบยาวเลยครับเริ่มมาแล้วครับผมเป็นขอบยาวเลยครับเป็นขอบยาวเลยครับเห็นไหมครับขึ้นมาเร็วด้วยครับเป็นขอบยาวเลยเห็นไหมครับคลื่นลมแรงครับเป็นขอบเลยครับผมข้างนอกโอ้โหท่าเรือท้องสารานะครับเห็นไกลๆอยู่นู่นนะครับลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าเป็นทะเลเปิดครับตรงฝั่งนี้ก็ติดสมุยอยู่ครับคลื่นเลยไม่มากสวัสดี11ท่านนะครับตอนนี้เกาะพะงันครับเกาะพะงันเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีครับผมบ้านใต้ครับตอนนี้เกาะพะงันครับเรือทุกชนิดหยุดวิ่งแล้วครับวันนี้หยุดวิ่งครับผมวันนี้หยุดวิ่งขึ้นก็ประมาณ 1-2 เมตรครับตอนนี้ขึ้นประมาณ 1-2 เมตรครับคนนี้เพิ่งเข้ามานะครับขึ้นเริ่มเยอะครับมีฝนตกลงมาน้ำเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับโอ้โหเริ่มขึ้นสูงเลยนี่ครับกำลังยิงปลาบึกครับยิงปลาบึกโอ้โหยิงปลาบึกโอ้ยโดนปลาบึกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ขึ้นเริ่มใหญ่ขึ้นครับประมาณ1 เมตรขึ้นประมาณ1 เมตรครับฝนก็เริ่มตกเยอะขึ้นครับ เริ่มแรงขึ้นแล้วครับเริ่มมาต่อเนื่องแล้วครับผมเริ่มมาต่อเนื่องแล้วลมด้วยนะครับโอ้โหเริ่มแรงขึ้นแล้วครับผมก็เตรียมพร้อมมาแล้วรถหันหัวออกนอกแล้วครับประมาณคลื่นประมาณ 1-2 เมตรนะครับลูกใหญ่กำลังมาโอ้โหต้องหลบสักหน่อยแล้วครับประมาณ 1-2 เมตรนะครับคลื่นตอนนี้นะครับเป็นแนวยาวเลยครับข้างนอกด้านนอกเป็นแนวยาวเลยน้ำขึ้นเริ่มสูงขึ้นครับคลื่นลูกก็ใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะครับข้างนอกเป็นแนวสีขาวเลยครับนี่ครับตอนนี้ก็มีฝนลงปล่อยๆครับคลื่นก็เริ่มลูกใหญ่ขึ้นครับประมาณ 1-2 เมตรครับคลื่นโดยประมาณนะครับ
สุดยอดเลยครับผมปลาบึกครับปลาบึกมาแล้วด้านนอกครับฝั่งนู้นมืดเลยครับตอนนี้เกาะสมุยตกทั้งวันทั้งคืนครับเมื่อคืนก็ตกนะฮะตอนนี้เรือทุกบริษัทหยุดวิ่งหมดแล้วครับผมเกาะพะงันเกาะสมุยนะครับดอนสักนะครับวันนี้หยุดวิ่งนะครับตอนนี้ข้าวของก็เริ่มจะหากินยากแล้วครับผมไข่ไม่มีแล้วครับทุกร้านแล้วครับตอนนี้ น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับดูครับน้ำขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเป็นขอบเลยด้านนอกโอ้โหน้ำเริ่มขึ้นครับน้ำเริ่มขึ้นสูงเห็นไหมครับนี่คือความแรงของคลื่นครับผมสุดยอดเลยครับน่ากลัวมากครับโอ้โหฝั่งนู้นดูครับขอว้าวๆหน่อยเร็วว้าวๆหน่อยเร็วว้าวๆหน่อยพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีครับติดขัดโอเคตรงนี้ข้างๆครับติดกันอยู่ครับผมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมปีเตรียมรถไว้แล้วฮันเนาะอ๋อเนาะเรียบร้อยพี่เมื่อไรที่ว่าคลื่นมาน้ำรถเยอะก็ขึ้นรถตัดเครื่องเลยอยู่บนเข้านู่นแหละคลื่นเริ่มแรงครับโอ้โหตอนนี้ผมยืนอยู่บนชายหาดคลื่นซัดถึงเลยครับประมาณนี้ถือว่าคลื่นโอเคนะครับ 1-2 เมตรพอดีสัญญาณก็เริ่มหลุดลงไปเรื่อยเป็นแนวสันข้างนอกเลยครับปลาบึกครับปลาบึกมาแล้วตอนนี้มาแค่ปลาทูครับปลาบึกยังไม่มาแต่ทางเราไม่ก่อครับผมได้ก่อไฟทำน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้วปลาบึกมาก็ย่างเลยจิ้มน้ำจิ้มอ้าวถ่ายให้ทุกคนดูไงฝนมึงโอ้นี่ทำไมรายงานสถานการณ์เกาะพะงันครับผมเกาะพะงันครับสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้บ้านใต้ครับผม เริ่มมีขึ้นครับผมได้ข่าวว่าฝั่งฉลกล้ำของอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเกาะพะงันครับแรงด้วยเหมือนกันนะครับน้ำขึ้นสูงมากแต่ของเราดีครับตอนนี้มีสมุยกั้นไว้อยู่นะครับถ้าคงไม่มีสมุยนี่คงจะแรงมากกว่านี้นะครับอ่านอยู่ครับอ่านอยู่ไม่เป็นไรทุกคนอยู่ที่นี่ทุกคนอยู่ครับไม่ได้อยู่คนเดียวทุกคนอยู่ที่นี่ครับดูเหตุการณ์อยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงเตรียมพร้อมวิ่งเสมอรถก็หันหัวออกนอกกันแล้วเรียบร้อยนี่ครับมีกันอยู่ครับครับผมดูแลตัวเองครับผมเตรียมพร้อมไว้เสมอครับผมฮัลโหลไอ้ยู่นี่กับต่างเพนี่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่ครับ
ทะเลเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นนิดหน่อยนะครับเรื่องเดี๋ยวเราพนักงานเราทุกคนมีใจพนักงานตัดหน้ามันจริงๆว่าคงดีกว่าไม่มีก่อนก็อย่างนี้เลยขัดล่างไว้ใจพนักงานคือขัดล่างไว้แล้วถ้าฟังมีจะตามจริงถ้าฟังก็เห็นไหมครับตอนนี้ก็เป็นห่วงชาวนครศรีธรรมราชนะครับปากพนังตอนนี้เป็นห่วงชาวนครศรีธรรมราชนะครับปากพนังนะครับได้ข่าวว่าพายุจะขึ้นที่นั่นนะครับพายุก็แรงขึ้นนะครับส่งกำลังใจครับให้กับชาวนครศรีธรรมราชด้วยนะครับผมพระคุ้มครองครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกครับโปรยปลายนิดหน่อยนะครับตกไม่แรงมากนะครับแต่ว่าก็มีคลื่นตามปกติครับตอนนี้ก็เรือนะครับงดวิ่งทุกบริษัทนะครับผมอยากรู้ว่าเวลาเนี้ยปลามัน อยู่ใต้ทะเลลึกครับที่อยู่บนฝั่งนะครับเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่งไข่หน่อยที่นี่ไข่ไม่มีแล้วไข่ไม่มีกินแล้วครับก่อไฟไว้แล้วเดียวก่อไฟไว้แล้วทำน้ำจิ้มมาด้วยปลาบึกมาก็จับย่างเลยเตรียมมาเรียบร้อยมาส่งไข่หน่อยนะครับทั้งไข่ทั้งน้ำมันครับตอนนี้ขาดเกาะไปแล้วครับผมไม่มีแล้วทั้งไข่ทั้งน้ำมันนะครับตอนนี้แมคโครบิ๊กซีโลตัสทุกอย่างครับของเริ่มจะไม่มีแล้วมาม่าเรือหยุดวิ่งนะครับเรือหยุดวิ่งเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินนะครับตกเกิดต้องจับปลาบึกกินแล้วแหละครับยังดีนะครับของเราที่มีเกาะสมุยกั้นไว้ถ้าไม่มีเกาะสมุยกั้นเป็นทะเลเปิดก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับน่าจะแรงกว่านี้ฝั่งท่าเรือขึ้นสูงมากเลยยืดมันไม่มีเกาะสมุยกั้นแล้วไงฝั่งนู้นมันเป็นทะเลเปิดเลยพอฝั่งนี้ดีมีสมุยกั้นถ้าไม่บังก็น่าจะแรงกว่านี้บอกกูจะอ้วกก็คือขาวเอ๊ะก็ไปคุยกับไอ้รองนายกเทศบาลรองนายกของ นั่นฝั่งหน้าทนนะโดนเต็มๆเลยนั่นน่ะ ที่ฝ่าน้อยไปแล้ว เออนี่ดูขนาดมีสมุยกั้นยังขนาดนี้นะครับตรงนู้นเป็นขอบเลยเห็นไหมครับไกลๆนู้นนะครับ โอ้ยนานไม่รอนานเพื่อน รออะไร รอคืนลูกกัน อ๋อ ขึ้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าบังกะโลครับผมฟ้าก็ไม่มืดเท่าไหร่นะครับลงข้างบนก็แรงอยู่นะครับฝั่งนู้นจะมืดเน็ตเริ่มช้าลงนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมค่อยมาต่อนะครับเดี๋ยวค่อยมารายงานต่อนะครับผม
ตอนนี้ก็คลื่นยังเป็นมีคลื่นอยู่นะครับ ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับโอเคครับผมครับผมสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ